เราต่างมีบางสถานที่ที่คิดถึงมีช่วงเวลาที่คิดถึงมีใครบางคนที่คิดถึงอยู่เสมอบางสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำบางช่วงเวลาที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้อีกใครบางคนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วหรืออาจไม่มีทางพบเจอกันอีกเลยอย่างน้อยก็เคยไปที่นั่นอย่างน้อยก็เคยได้พบเจอกันณสถานที่นั้นณห่วงเวลาหนึ่งหวังว่าเราจะได้พบกันในสักวันที่คิดถึงกันมากพอ